ตอนนี้ก้าวเข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะคะวันนี้เป็นวันที่1 ตุลาคมถามนิดนึงก่อนนะคะว่ามีหลายๆคนที่ตอนปีใหม่หญิงได้แบ่งปันสอนไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งปณิธานว่าปีใหม่เราจะทำอะไรบ้างเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหนบ้างหรืออยากจะทำอะไรให้ดีหรือพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้างตอนนี้เหลือ3 เดือนสุดท้ายของปีแล้วทำไปได้ถึงไหนล่ะคะหรือว่าลืมไปตั้งแต่สัปดาห์ที่2ของมกราแล้วมีใครตั้งใจบ้างว่าจะลดน้ำหนักแล้วลืมไปเรียบร้อยแล้วลองใหม่ปีหน้ามีใครบ้างที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ทำได้เพิ่มขึ้นไหมคะดีมากนะคะหลายๆอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้บ่อยครั้งเวลาผ่านไปเรามักจะลืมนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะลืมในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนและพระคัมภีร์เขียนเอาไว้บ่อยก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องไว้วางใจพระเจ้าเวลาผ่านมาค่อนข้างจะผ่านไปแล้ว9 เดือนนะคะลองมองย้อนกลับไปนิดหนึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ความไว้วางใจที่เรามีในพระเจ้ามีเพิ่มขึ้นกว่าเดิมบ้างหรือยังตลอด9 เดือนประสบการณ์ที่เราได้รับจากพระเจ้าการดูแลปกป้องคุ้มครองการอวยพระพรการดูแลในทุกๆด้านทำให้เรามั่นใจในพระองค์มากขึ้นกว่าปีที่แล้วบ้างหรือยังหรือว่ายังเหมือนเดิมหรือว่าปีนี้เรายังแม้กระทั่งวันนี้เรายังรู้สึกอยู่เลยว่าพระเจ้าพระองค์อยู่ที่ไหนปัญหาลูกเข้ามาแล้วทำไมพระองค์ยังไม่ตอบเลยพระเจ้าพระองค์ทำไมเลือกตอบแค่บางคนทำไมคนนั้นถึงได้รับคำตอบทำไมลูกใช้ความเชื่อและลูกยังไม่ได้หรือเปล่าเรายังบ่นต่อว่าพระเจ้าบ้างอยู่หรือเปล่าเรายังรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่หรือเปล่าหรือความวางใจที่เรามีในพระองค์เพิ่มมากขึ้นแล้วการพึ่งพิงในพระองค์ของเรามีมากขึ้นกว่าเดิมบ้างหรือยังผ่านมา9 เดือนแล้วนะคะนับจากปลายปีที่แล้วการที่เราได้ใช้เวลาติดสนิทกับพระองค์เราเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของเราให้คล้ายกับพระองค์ขึ้นมาอีกสัก 1% บ้างหรือยังผ่านมาแล้ว9 เดือนเข้าเดือนที่10ตอนนี้เราอดทนนานมากขึ้นได้หรือยังปัญหาแบบเดิมความประพฤติของคนเดิมๆที่ต้นปีเราอดทนได้แค่หนึ่งตอนนี้ถ้าเขาทำผิดแบบเดิมกับเราอีกเราสามารถอดทนได้มากกว่าเดิมบ้างหรือยังทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในเรื่องของการไว้วางใจพระเจ้านะคะถ้าเราไม่วางใจในพระองค์เลยสิ่งต่างๆที่เราควรจะทำควรจะเป็นควรที่จะมุ่งหน้าต่อไปมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเราไม่ได้เลือกวางใจในพระองค์ในหนังสือสุภาษิตบทที่28ข้อ26นะคะได้บอกไว้ว่าบุคคลที่วางใจในความคิดของตัวเป็นเปิดทันไหมเป็นอะไรเอ่ยสุภาษิตบทที่28ข้อ26บุคคลที่วางใจในความคิดของตัวเป็นคนโง่นะคะพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นแต่บุคคลที่ดำเนินในปัญญาจะได้รับการช่วยกู้ปัญญาตรงนี้ไม่ได้หมายถึงปัญญาของตัวเองแต่หมายถึงการพึ่งพิงและวางใจในพระเจ้าเวลาผ่านมาเนิ่นนานนะคะ9 เดือนถ้าเกิดว่าเป็นคนท้องก็คลอดเรียบร้อยแล้วนะคะเรามีโอกาสในการพึ่งพาพระเจ้าหลายต่อหลายครั้งในชีวิตหญิงเชื่อ9 เดือนมานี้หลายคนอธิษฐานก่อนออกจากบ้านอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์อวยพระพรชำระอาหารให้สะอาดเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราอธิษฐานขอพระเจ้าตอบคำนู้นคำอธิษฐานอันนู้นอันนี้เราได้พึ่งพาสติปัญญาและความรอบรู้จากพระองค์เราไปทำงานเราขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับเราเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินในการทำงานนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเกิดผลเกินกว่าความสามารถของตัวเราเองเราไปโรงเรียนเราขอพระเจ้าช่วยเพื่อที่เราจะสามารถทำข้อสอบและสามารถจำทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์สอนได้ตอนนี้เราต้องเลือกที่จะพึ่งพาพระปัญญาของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในสุภาษิตบทที่3นะคะลองดูด้วยกัน
ข้อ 5 บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายการกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้าและเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตนพระคัมภีร์สอนให้เราได้ไว้วางใจในพระองค์ให้เราวางใจในพระเจ้าแบบสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิดของเราเวลาที่เราใช้ในแต่ละวันเราควรที่จะเลือกแล้วว่าอะไรจะเป็นสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเราไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือพระเจ้าได้มากนักหากพระวจนะไม่ได้ถูกเติมอยู่ในหัวใจพระคัมภีร์พูดถึงการวางใจในพระเจ้าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองดำเนินตามสติปัญญาของพระเจ้าพระปัญญาของพระองค์ในยากอบบอกให้เราทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและเรารู้ว่าเมื่อเราทำอย่างนั้นการดำเนินชีวิตของเราจะราบรื่นพระเจ้าจะอวยพระพรเราเมื่อเราทำเช่นนั้นเราจะต้องมีพระวจนะเข้าไปก่อนถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์เลยเราจะไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรพระเจ้าได้เพราะเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงการฟังเรื่องราวพระเจ้าจากปากของคนอื่นมีโอกาสจะบิดเบือนค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งตอนนี้สมมติน้องไอโกะเองนะคะรู้จักกับพี่ชาญชิตในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะให้เล่าทุกอย่างอาจจะไม่สามารถเล่าได้ครบถ้วนทุกประการจริงๆว่าพี่ชาญชิตเวลาทานอาหารกะเพราไก่ไข่ดาวเติมพริกน้ำปลาหรือเปล่าน้องอาจจะนึกไม่ออกคือความเข้าใจอาจจะมีไม่เท่าเทียมกันกับคนที่เป็นลูกเลยเลเนียได้ใช้เวลากับพี่ชาญชิตมากกว่าเขาก็จะรู้ว่าอ๋อแดดดี้จะชอบเติมพริกน้ำปลานะใส่พริกด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังจากอีกคนนึงน้องไอโกอาจจะเข้าใจไปเองว่าไม่หรอกกะเพรามันเค็มอยู่แล้วไม่ใส่หรอกน้ำปลาแถมมันยังเผ็ดอยู่แล้วด้วยคงไม่เติมพริกหรอกความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับตัวบุคคลสามารถคลาดเคลื่อนได้จากความเข้าใจและความสนิทที่มีอยู่อาจจะถูกจำกัดเอาไว้เราเข้าใจพระเจ้ามากแค่ไหนเรารู้จักพระองค์มากแค่ไหนมันจะทำให้เราสามารถวางใจพระองค์ได้มากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเราต้องการจะเข้าใจพระเจ้าและอยากจะพึ่งพาสติปัญญาวางใจในพระองค์ในทุกๆด้านได้จริงๆเราต้องเป็นบุคคลที่หยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาอ่านเองอย่าฟังจากแค่นักเทศน์บางครั้งหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมที่โบสถ์เราค่อนข้างใช้ข้อพระคัมภีร์เยอะมากนะคะไม่ได้มีหนึ่งข้อพระคัมภีร์แล้วก็เล่าเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายหลายประการเพราะว่าความเชื่อของเราควรจะมีพื้นฐานมาจากพระวจนะถ้าเกิดเราไปฟังคนที่เขาแบ่งปันพระวจนะแล้วเขาเอาประสบการณ์ของตัวเองเป็นต้นแบบและเป็นมาตรฐานและเราเพียงแค่รับฟังถ้อยคำจากเขาโดยไม่เปิดพระคัมภีร์อ่านเลยเราจะเข้าใจพระเจ้าได้ไม่ครบถ้วนและเราจะไม่สามารถวางใจพระองค์ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนบางคนมาบอกคุณว่าเนี่ยฉันรับใช้พระเจ้ามา40 ปีแล้วแล้วตอนนี้ฉันป่วยใกล้ตายแล้วฉันทำดีเท่าไหร่พระเจ้าก็ไม่ได้ตอบที่จะให้ฉันสุขภาพดีขึ้นแต่พระองค์ทรงแสนดีพระองค์ให้เกียรติฉันในการรับใช้พระองค์ให้ฉันได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนคนและนำคนรับความรอดฉันมีความสุขแล้วเดือนหน้าหมอบอกฉันจะตายแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันก็สุขใจฉันรับใช้มาตลอดโดยสัตย์ซื่ออธิษฐานแล้วแต่พระองค์ทรงเห็นควรว่าฉันควรตายเพราะว่าพระองค์อยากเอาฉันไปใช้เวลาอยู่ข้างบนนมัสการพระองค์นิรันดรการด้วยแล้วก็วันหนึ่งตายลงเราไปฟังคำของเขาและเราก็เข้าใจไปว่านี่ขนาดผู้รับใช้มาตั้ง40 ปีเขายังตายแล้วฉันจะวางใจได้ยังไงล่ะว่าเมื่อฉันอธิษฐานขอแล้วพระเจ้าจะรักษาฉันแต่ถ้าเราเปิดอ่านเองเราจะพบว่าพระเจ้าทรงรักษาทุกคนทุกโรคแม้กระทั่งตายแล้วพระองค์ยังทำให้ฟื้นขึ้นมาเลยดังนั้นเราควรจะเปิดอ่านพระวจนะเองการวางใจพระเจ้าการจะพึ่งพาความรอบรู้ของพระองค์ได้อย่าเพียงแค่ฟังนักเทศน์ไม่ว่าจะเป็นคนใดก็ตามในโลกใบนี้ไม่มีคนใดที่สอนแล้วครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการคุณสามารถเรียนรู้ได้จากนักเทศน์ทุกๆคนแต่พระวจนะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณต้องเปิดอ่านเองเพื่อที่คุณจะสามารถพึ่งพาพระองค์ได้วันนี้คุณต้องการอะไรจากพระองค์บ้างผ่านมา9 เดือนแล้วเหลือ3 เดือนสุดท้ายอย่าให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์อีก3 เดือนสุดท้ายตรงนี้ตั้งมั่นเอาไว้ว่า
ก่อนจะสิ้นปีฉันจะวางใจพระเจ้าได้เพิ่มมากขึ้นฉันจะรู้จักพระองค์ได้มากขึ้นฉันจะเปลี่ยนแปลงลักษณะของฉันให้เหมือนกับพระองค์ได้มากขึ้นโดยเริ่มต้นจากการที่เราอ่านพระวจนะมากขึ้นกว่าเดิมอธิษฐานใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์มากขึ้นกว่าเดิมจดลงไปในสมุดของเรามากขึ้นว่าวันนี้พระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอะไรให้กับชีวิตของเราบ้างพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานอะไรให้กับเราบ้างอะไรบ้างที่เราดูเหมือนมันแค่ราบรื่นไม่น่าจะเป็นพระพรรู้ไหมว่านั่นคือพระพรคุณรู้ไหมว่าวันนี้คุณเดินทางมาถึงโบสถ์โดยไม่ประสบอุบัติเหตุนั่นเป็นพระพรจากพระเจ้าคุณรู้ไหมว่าวันนี้คุณมานั่งอยู่ตรงนี้ได้บางคนสุขภาพครบถ้วนสมบูรณ์บางคนอาจจะมีอาการเล็กๆน้อยๆบ้างกำลังใช้ความเชื่อว่าจะหายครบถ้วนทุกประการแต่นั่นคือสุขภาพที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับคุณและพระองค์จะพัฒนาจนกระทั่งคุณหายดีและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเป็นประสบการณ์ที่คุณจะมีกับพระองค์มากขึ้นจดลงไปว่าพระเจ้าอวยพรอะไรให้กับชีวิตคุณบ้างและแค่สัปดาห์เดียวก็พอนะเริ่มต้นคุณเปิดย้อนมาคุณจะพบว่าพระเจ้าแสนดีกับชีวิตของคุณเหลือเกินคุณตื่นมาคุณยังมีบ้านอยู่คุณตื่นมาคุณยังสามารถเดินทางไปที่นั่นที่นี่ได้คุณตื่นมาคุณยังพบว่าคนรอบตัวคุณยังรักคุณและมีคนรอบตัวที่ทำให้คุณได้มีโอกาสแสดงความรักกับเขาได้ที่สำคัญที่สุดคุณยังมีพระองค์อยู่ในชีวิตและพระองค์มอบหมายงานที่สำคัญที่สุดให้กับคุณคือการออกไปประกาศเรื่องการคืนดีกันพระองค์วางใจให้คุณทำงานใหญ่ของพระองค์พระองค์วางใจขนาดที่ว่าด้วยมือของคุณมือธรรมดานี่แหละถ้าวันนี้คุณออกไปด้วยความเชื่อวางมือให้กับคนเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะหายได้พระเจ้าได้ประทานบุคคลที่ดีที่สุดในชีวิตมาให้กับเราแล้วก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับอยู่ภายในเราเป็นครูสอนเราปลอบโยนใจเราแจ้งให้เราได้รู้ถึงความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นดังนั้นแต่ละวันจดบันทึกลงไปและให้ตั้งมั่นอยู่ในความวางใจในพระองค์ให้มากขึ้น3 เดือนนี้นะคะหญิงขอหนุนใจนะคะไม่ท้าทายแล้วกันแต่ขอหนุนใจว่าให้เราได้มีโอกาสมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นให้เราได้วางใจพระองค์มากขึ้นตั้งเป้ากับตัวเองเลยว่าวันนี้ฉันเป็นยังไงจำตัวเองเอาไว้และดูสิ้นปีนี้ฉันพัฒนาลักษณะของพระเยซูในชีวิตเพิ่มขึ้นบ้างหรือยังฉันยังโอ้อวดอยู่หรือเปล่าฉันยังช่างจดจำความผิดอยู่หรือเปล่าฉันยังฉุนเฉียวง่ายอยู่หรือเปล่าฉันเป็นคนที่อดทนนานแล้วฉันยังบวกการกระทำคุณให้กับคนอื่นเพิ่มเข้าไปได้หรือยังสิ่งเหล่านี้ลองดูนะคะแล้วก็ลองดูว่าเมื่อคุณใช้เวลากับพระเจ้าเพิ่มขึ้นอธิษฐานมากขึ้นอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นความวางใจในพระเจ้าที่คุณมีให้กับพระองค์มีมากขึ้นขนาดไหนเดือนหน้าคุณอาจจะกังวลน้อยลงแล้วคุณสามารถที่จะละความกระวนกระวายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยสังเกตตัวเองตรงนี้เพราะอะไรพระเจ้าต้องการให้คุณได้รับประโยชน์พระเจ้าต้องการให้คุณได้รับพระพรและที่สำคัญคือพระองค์ต้องการให้คุณเป็นตัวแทนที่จะทำให้คนมากมายได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงแสนดีพระองค์อวยพระพรและดูแลชีวิตคุณได้พระองค์ก็จะอวยพรและดูแลชีวิตของคนอื่นๆที่เห็นชีวิตคุณได้เช่นเดียวกันทั้งหมดนี้เพื่อพระสิริจะเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ลูกขอบคุณที่ระยะเวลาที่ผ่านมาตลอด9 เดือนของปี 2017เราได้มีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นแล้วได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้พระวจนะมากยิ่งขึ้นวิญญาณของเราเติบโตและแข็งแรงมากกว่าเดิมลักษณะของเราได้เปลี่ยนแปลงไปคล้ายกับพระองค์มากกว่าเดิมและเราตั้งเป้าว่า3 เดือนสุดท้ายของปีนี้เราจะมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะรู้จักพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะกระทำตามพระวจนะของพระองค์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นเราจะมีประสบการณ์และสามารถเรียนรู้ที่จะวางใจพระองค์ได้มากกว่าเดิมชีวิตของเราจะก้าวสูงขึ้นในทางของพระองค์เราจะมีความหิวกระหายในพระองค์มากยิ่งขึ้นทั้งหมดทั้งมวลเพื่อชีวิตของเราจะได้รับการดูแลและเปลี่ยนแปลงใหม่และเราสามารถที่จะเป็นตัวแทนที่ดีให้กับคนได้เห็นถึงความรักและความดีของพระองค์ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นมีโอกาสในการที่จะออกไปแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นให้เขาได้รับความรักและความดีของพระองค์ผ่านทางชีวิตของเราด้วยและขอพระเกียรติและพระสิริทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณค่ะ